only word for meditation. Bhavana means to develop. Like right now, we're trying to develop three qualities on the breath. There's mindfulness, the ability to keep the breath on. Alertness, the ability to watch what you're doing, to see what the breath is doing, to see what your mind is doing, to make sure they stay together. And then artha, the wholehearted desire to do this well. And we develop these qualities by making choices. Like right now, you've chosen to stay with the breath. You want to stick with that choice. Of course, with every breath, with every mental moment, the possibility of other choices comes up. You could be thinking about something else. You could be focusing on the sound of the birds, the sound of the plane off in the distance, the meal we just had, the places you're going this afternoon. All kinds of things you can focus on right now. Most of those things, the Buddha said, have to do with the world. And if you're going to develop mindfulness, you have to put aside or subdue all your thoughts about the world. To tell yourself right now, the world is none of your business. What they're doing outside, it's nothing you have to pay attention to at all. Your duty right now is to stick with the breath, to get to know the breath really well, so you can feel at home with the breath. Examine the breath to see what kind of breathing feels good. Experiment with different kinds of breathing, short or long, fast or slow, heavy or light, deep or shallow. To see what feels best right now. And as you get more interested in the breath, the affairs of the world begin to fall away. You begin to realize they really are none of your business right now. You've got more important work to do because you've got to get your mind under control so that it can think the thoughts you want it to think, and it can put aside the thoughts you don't want it to think. That's going to be an important ability to develop, especially as you get older, you get sick, you approach death. If the mind is not under control, it can lead you to all kinds of weird places. Literally. It can take you to a rebirth that you really don't want, just because a random thought has come in and taken hold of your mind. So you have to learn to draw a line as you practice, which things are related to the practice and which ones are not. Things that are related to the practice, you hold on to as you or yours. Like you, the meditator right now. And the breath, your object of attention. And as for other yous, there may be the you who rolls out in the world. Put those aside. This too is a good lesson to learn. It's a lesson in not self. Points out the fact that we choose our sense of self at any one time, often in very random ways. A thought comes in, grabs our attention, and it becomes our thought, and we become the thinker of that thought. And all too often we don't question whether that identity is a good one to take on. And here the Buddha is saying, we engage in what he calls I-making and my-making, where you create the sense of you, your sense of things that belong to you. And you can do it in a random, haphazard way, or you can do it in a more ordered way, more purposeful way. That the things you do choose to identify with are actually helpful. Because with the teaching on not self, the Buddha doesn't have you apply it to everything all at once, right from the very beginning. As he said, when you think about doing karma, if you have the idea that, well, there's nobody there and nobody to receive the results of the karma, then why bother making any changes in what you do?
What the Buddha has you develop a healthy sense of self around the practice. That the goal is something you want, and you're capable of doing what's needed to get done to get there. Just because you have a sense of caring for yourself. You want to see that you can find true happiness, put an end to the suffering you've experienced. So those kinds of a sense of self are really helpful on the path. As for any other sense of self you might have, built around whatever else, you gotta say, no, that's not really me. You can choose not to take on that identity. It's important that you realize that you have this ability. Otherwise, anything that comes into the mind, you take it on as your thought. You're responsible for it, and you have to follow it wherever it's going to go. But if you think of these thoughts simply as things that are arising, then you have the choice. It's like going down to a store. You go to the produce section. Some of the fruits and vegetables look good. Some of them don't look so good. Well, you don't have to pick up the ones that don't look good. And this principle applies not only outside in the world, but also inside in your own mind. In particular, you have to learn how not to identify with things that would really pull you off the path. When the Buddha talks about virtue, he points out that there are three things that the world holds to very dearly, which can pull you away from your precepts. And you have to see them as unimportant. One is loss of wealth, another is loss of health, and the third is loss of your relatives. In the world, they regard those as very important things. These really are yours. Your wealth is your wealth. Your health is your health. Your relatives are yours. But if a concern for your wealth would make you break the precepts, in other words, you would lie to protect your wealth, or you would steal to protect your health, or again, you might lie to protect your relatives. You have to realize your health, your wealth, and your relatives, they come and go. But the actions you've done, those become yours. And they can become yours for a long time. And those aren't things that you can just say, well, I'm not going to take responsibility for that. Let go. Once you've done the action, it's done. It's part of your karma. As the Buddha said, Dhamma Sagomhi, we're the owners of our actions. So you want to make sure that you don't add anything bad to that collection. So you have to see. Your wealth comes and goes. After all, it depends so much on the economy. It's so easy for other people to steal, to cheat, take away from you. Your health is so dependent on things that are outside of your control. We had a really bad forest fire here.
for days on end, and the smoke got worse and worse and worse. What could we do about it? It'd be bad for our health. As for our relatives, the Buddha said, you have relatives, they come from who knows what. Before they were born, you didn't know them. After they die, they go other places, forget all about you. So you can't really cling to these things for any sense of security. So it's best to say, well, they're just not really mine. Doesn't mean that you mistreat them, you treat them well. You care for them as best you can. But you have to realize that ultimately they have to go. And you have to be prepared for that. So you have to realize, okay, these are things that you borrowed for the time being. You've taken on a temporary role, but it's only temporary, and you have to be ready to give it up at any time. This is what not self means in daily life. The same with the dhammas of the world. There's wealth, there's status, there's praise, and there's pleasure. All things that we like. But each of these has its opposite. Loss of wealth, loss of status, criticism, pain. And you can't have the good side without the bad side. As long as you're clinging to the good side, then when it gets taken away, you're going to suffer. You have the feeling that part of you has been taken away. But if you realize it's just decorations along the road, things that you can use for a little bit, but then you have to let go. It's a lot easier when the time does come to let go. So you think about the wealth. If you took some paper money out of your pocket, ask yourself whose name is on the paper money. Your name isn't on there. Even if it's your credit card, it has your name, but the bigger name, the more important name on the credit card is the bank. They're the ones who are in charge. And the value of what you've got can go up and down. It's not really yours. So when you realize that it's not really yours, how do you convert it into something that is of value to you? Well, you learn how to use your wealth to develop the perfections of generosity, the perfections of goodwill. That's when it becomes more solidly yours. Same goes with status. Status is something other people give to you, and they can take it away. There was a case in Thailand years back of a monk who was very popular in the palace. And then there was a misunderstanding. He gave a Dhamma talk, but when it got to the ear of the king, didn't sound so nice. He was immediately stripped of his title, stripped of his status. And then after all, the king realized he made a mistake, and the status came back again. The monk had no control over that. To realize when people lift you up, they can also take you down. So it's something else, something that someone else has done for you. You may feel you earned the status. Then again, that's earning in the eyes of others. They can suddenly change their standards, change their ideas. That status is no longer yours. Same with praise and criticism. You may be proud of your name, but once your name is in somebody else's mouth or on somebody else's computer, they can do what they want to with it. You can say things, only the things about me that I want to have said. In other words, that your name is not self. It's not really yours. So when people criticize you, you can step aside. You don't have to be the target of their criticism. When you get out of the way like that, then you can look at why did they shoot my name to begin with? And sometimes you realize it has very little to do with you and a lot to do with their own problems. But if you identify strongly with the name, you're not going to be able to see that and not be able to free yourself from the sorrow that comes when someone sets their sights on you. As for the pleasures, how many of the pleasures of the world can you really hold on to? All too often it's the memory of a pleasure you had in the past, and even that can start to erode.
John Swett used to say the sensual pleasures of last week, where are they now? Long gone. A while back, I was reading a book that was proposing that space and time move at the speed of light, which means a little bit of pleasure all of a sudden is very far away within the next second, within the next minute. So how can you identify with things like this? You learn to use the pleasure, the kind of pleasure that has a good impact on the mind. As for pleasures that have a bad impact on the mind, you can let them go. So it's in this way that you begin to use the teaching on not self to free the mind from a lot of suffering in day-to-day life. You don't have to go all the way to being arahants like the Buddhist students in the past, ones who had reached a point where they could let go of everything. If you learn how to let go skillfully, selectively, then you can get a lot of advantage out of this teaching. Years back, I had a student who had a period when he was a student of another teacher. They were doing a module on death and dying. And the teacher told him, it's okay, pretend that you've died and you've come back and you're talking to people from that different perspective, where you no longer feel that you're the victim of what they do or say. You're no longer invested in things. You've left this world behind. And you come back and you can talk to people from that released point of view. And he found that he was a lot more engaged in the discussion and enjoyed the discussion much more. Then when he got back to his normal assumptions, he was his old self again. And one of the people in the class said, well, I liked you better when you were dead. And this is a lot of what not self means. You're dead to the things that you used to hold on to, but you realize they're causing you harm. So why keep them alive? Why keep that identity alive? You let it die. And you'll be a lot lighter as a result.เวลาท่านสอนเรื่องอนัตตาสเบสัตตาอนัตตาช่วยโทษสเบธรรมานัตตาหรือขันธ์ห้าเป็นอนัตตาส่วนมากเราฟังแล้วก็จะว่าเป็นเรื่องคำสอนสำหรับคนที่จะเป็นพระอริยเจ้าแต่ไม่ใช่เรื่องของเราแต่แท้ที่จริงมันก็ต้องใช้กันทุกวันทุกวันเราจะทำอะไรก็ต้องเลือกว่าเราจะเอากับอะไรความคิดผุดขึ้นมาในจิตใจของเราเราต้องเลือกว่าจะไปกับอันไหนที่จะวางเหมือนพืชที่ขึ้นอยู่ในที่เด่นของเราบางอย่างก็ถือว่าเป็นพืชที่เราต้องการเราก็รักษาดูแลไว้บางอย่างก็เป็นวัชพืชสิ่งที่มารบกวนในหัวใจของเราแล้วก็ทิ้งเพราะว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในความคิดของเราก็เช่นเดียวกันเรารู้จักแยกออกไปความคิดอันไหนที่จะเอาเป็นเรื่องของเราอันไหนที่จะวางไปแต่ว่าไม่ใช่ของเรานั่นอนัตตาในชีวิตประจำวันอันที่เรามาตั้งใจปฏิบัติเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกเราต้องเลือกที่จะอยู่เฉพาะตรงนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่จะผ่านในจิตใจของเราที่เราไม่แตะต้องไม่เกี่ยวข้องนั่นเป็นอนัตตาในขณะนี้
แต่ละวันแล้วก็เรียนอัตตาของเราไปเรื่อยอนัตตาก็เปลี่ยนไปตามทีนี้ถ้าหากว่ามันมีระเบียบในการตัดสินใจว่าอะไรจะเป็นเราอะไรไม่ใช่เราการภาวนาของเราไม่ค่อยจะเดินหน้าแต่ถ้าหากว่าเรามีระเบียบรู้จักสิ่งไหนที่ควรจะรักษาเป็นเราเป็นของเราอันไหนไม่ควรจะรักษาแบบนั้นอันไหนที่ควรจะปล่อยวางมีขั้นมีตอนเราจะได้ประโยชน์อย่างเช่นเราคิดถึงว่าเราจะสร้างกรรมอะไรทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจนั่นไม่ใช่เวลาที่จะคิดถึงอนัตตาต้องเพราะว่ากรรมเป็นของเราเราทำลงไปแล้วผลของกรรมนั้นเรากลับไปลบล้างไม่ได้จะมาปฏิเสธไม่ได้ตอนนั้นเราต้องสวยแต่ก่อนที่จะทำเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีเราอยากจะเป็นคนที่มีกรรมไม่ดีในอดีตไหมเราอยากจะเป็นคนที่มีกรรมที่ทำไม่ดีแล้วในอดีตก็อยากจะเป็นคนที่ทำกรรมดีแล้วเพราะฉะนั้นสร้างแต่ความดีสิ่งไหนที่จะเป็นอุปสรรคในการสร้างความดีเราก็ละแล้วเพราะว่าเป็นไม่ใช่ของเราอย่างท่านอธิบายเรื่องการรักษาศีลในการรักษาความเห็นที่ถูกต้องท่านบอกว่านี่เป็นสมบัติของเราโดยแท้ถ้าสองอย่างนี้เสียหายเราก็แย่ทำกรรมอะไรทำกรรมอะไรลงไปไม่รู้จะพูดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ถ้าเป็นกรรมที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นความเห็นที่ถูกต้องรักษาไว้ให้ดีส่วนที่การมีการเสียหายบ้างแต่ถ้าท่านให้เธอว่าไม่สำคัญอย่างหนึ่งโภคทรัพย์ของเราสองสุขภาพในร่างกายของเราสามญาติของเราก็บางครั้งมีบางกรณีการรักษาศีลต้องเสียทรัพย์ก็คนอื่นเขาเอาเปรียบเราเขาโกหกได้แต่เราโกหกไม่ได้ถ้ามันถึงขั้นนั้นเขาบอกว่าให้ปล่อยซะแสดงว่าทรัพย์ก้อนนั้นไม่ใช่ของเราแต่เขาเอาไปได้มันของเราจริงๆต้องได้คืนมามันเคยมีเรื่องที่วัดธรรมเสด็จตอนนั้นอาตมาอยู่บนเขาที่เขาเรียกว่าโบสถ์ไม้ก็เป็นศาลาสำหรับนั่งภาวนามีอยู่วันหนึ่งฉันข้าวเสร็จแล้วขึ้นไปปรากฏว่าพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่อยู่บนหิ้งพระหายไปเลยคือวันก่อนมีพวกคนงานจากกรมป่าไม้เข้ามาถากหญ้ามันจะเป็นคนใดคนหนึ่งอยู่ในนั้นเอาไปอาจจะลงไปกับฟ้องท่านพ่อท่านบอกไม่ต้องห่วงนะถ้าเป็นของเราจริงๆก็ต้องได้คืนมาถ้าจริงๆด้วยไม่กี่วันต่อมาที่คนเอามาคืนบอกว่าเพื่อนของเขาเอาไปที่บ้านเขาพระพุทธรูปก็เข้าฝันด่าอย่างนั้นด่าอย่างนี้เกิดไม่สบายใจเลยเอาคืนมานั่นเป็นเรื่องถ้าเป็นของเราจริงๆก็ไม่หนีจากเราถ้ามันหนีจากเราได้แสดงไม่ใช่ของเราแท้ปล่อยมันอนัตตาไปสุขภาพในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดข้าวยากปากแพงไม่มีอาจจะกินกลัวสุขภาพจะเสียไปบางคนก็จะขโมยได้แต่เราผู้มีเซนส์ว่าการขโมยนั้นมันไม่น่าจะเอามาเลี้ยงเป็นเลือดเนื้อของเราก็ยอมให้สุขภาพเสียเพื่อจะรักษาเสียงส่วนญาติเม็ดของเราก็เช่นเดียวกันต้องคิดว่าพวกนี้ก่อนที่เราเกิดและก่อนที่เขาเกิดเราอยู่ที่ไหนกันเราก็ไม่รู้แต่ตายจากกันจะไปไหนไปด้วยกันไหมก็ไม่แน่อาจจะเจอกับชาติน้ำไม่รู้จักกันเลยอย่างท่านบอกว่า
เราจะเจอคนในโลกนี้ที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นลูกลูกชายลูกสาวของเรายากที่สุดแล้วก็ดูที่ทุกวันนี้เราแอนหน้ากันแล้วก็เฉยๆเราจะรู้ว่าเป็นลูกของเราเป็นญาติของเรามันของเราแค่ไหนยังเป็นเรื่องในชาดกที่พระเจ้าแผ่นดินเสียมาให้เสียใจมากๆเลยไม่ยอมเอาร่างไปฝังหรือไปเผาก็เก็บไว้ในโลงอยู่ในห้องปฐมนี่พวกญาติก็เป็นห่วงเป็นว่ามันไม่สมควรเลยทำอย่างนี้พระเจ้าแผ่นดินก็ติดใจมากนะให้ไม่ให้สีคนนี้พวกญาติเลยหาพระที่ติดต่อกับคนที่ตายไปแล้วได้ปรากฏว่าไม่ให้สีเกิดมาเป็นนอนอยู่ในส้วมเพราะกรรมอะไรก็ไม่รู้แต่ก็มาถ่ายทอดว่าความคิดของนอนตัวนั้นเป็นยังไงถามว่าอยากจะกลับมาเป็นเมียของพระเจ้าแผ่นดินไหมน้องก็บอกว่าไม่เอาแล้วฉันมีผัวที่เป็นนอนด้วยกันฉันชอบเขาเรื่องอะไรที่จะกลับไปพระเจ้าแผ่นดินก็เลยเอาร่างของเมธิสีไปเผาหมดเรื่องก็เพราะเราจากกันไปบางทีก็ทิ้งกันเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรผิดศีลเพื่อคนเหล่านี้มันก็ไม่สมควรถ้าว่าศีลนั้นเป็นของเราสิ่งที่ทำให้เราผิดศีลนั้นไม่ใช่ของเรานี่อนัตตาในชีวิตประจำวันแล้วเรื่องของโลกธรรมก็เช่นเดียวกันมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขซึ่งใครๆก็อยากได้เป็นของเขามันเป็นของถ้าเราได้มาเป็นของเราแค่ไหนอย่างลาภถึงธนบัตรที่อยู่ในกระเป๋ามีเชือกของเราหรือเปล่าก็ไม่มีเป็นจะบัตรเครดิตที่มีเชือกของเราและเชือกของธนาคารอยู่ในนั้นด้วยและเชือกของเราก็สำคัญกว่ากันเรื่องของธนาคารนะเขาสำคัญกว่าในคุณค่าของเงินของเรามันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในสังคมบางทีค่าเงินตกสิ่งที่ซื้อได้ขายได้เป็นร้อยเหรียญต่อไปเนี่ยนะก็10,000 เหรียญจะซื้อขายถึงขายกันได้ไหมเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องเป็นเราเป็นของเราไม่ได้ยศก็เช่นเดิมยศที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็ถอดเมื่อไหร่ก็ได้ยังเคยมีเจ้าคุณที่กรุงเทพสมัยหลวงปู่มั่นเจ้าคุณองค์นี้เป็นที่โปรดของนายหลวงแสดงธรรมในวังเป็นประจำก็มีวันหนึ่งเทศน์ให้ประชาชนฟังทำเทศน์นั้นกลับไปถึงนายหลวงก็เข้าใจผิดแล้วก็ไปติดตำหนินายหลวงก็ถูกถอดยศทันทีเลยเขานั้นก็เลยเอาช่างมาตั้งไว้ที่หน้ากุฏิแล้วก็เอาหัวมันประช่างไว้ต่อไปต่อมาเอามีคนเขาปรับคนเข้าใจผิดทำมันเป็นคนเข้าใจถูกก็เอาได้คืนมายศที่เคยเสียไปแต่พระองค์นั้นไม่ได้ทำอะไรสักอย่างมันได้มาแล้วมันละหายไปมันได้มาอีกไม่ได้ทำอะไรแสดงว่าไม่ใช่ของท่านเป็นเรื่องคนอื่นเขาแต่งขึ้นมาเท่านั้นสังฆสารก็ยิ่งแล้วใหญ่พอเชื่อของเราอยู่ในปากของคนอื่นเขาจะพูดอะไรก็พูดได้เอาเชือกของเราไปทำอะไรก็ทำได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่านี่ฉันเชือกของท่านนะฉันห้ามไม่ให้พูดอย่างนั้นนะพอเชือกของเราออกไปมันเป็นของสาธารณะแต่ถ้าหากว่าเรายึดในเชือกนั้นเขาไปด่าเชือกของเราก็เสียใจเศร้าใจแต่ถ้าหากว่าเชือกนั้นไม่ใช่ของเราแล้วเราก็อยู่คนละส่วนเชือกก็อยู่คนละส่วนเข้าไปเพ่งที่เชือกของเราแล้วก็มองเขาเอาเขาเป็นคนมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้เราอะไรก็แล้วแต่เราจะได้เข้าใจแทนที่จะบาดเจ็บในหัวใจของเราแล้วก็โอ้น่าสงสารนะคนประเภทนี้
ที่เขาตรงด่าตรงว่าแบบนั้นนี่พอเรารู้จักกันว่าเชือกของเราขณะเชือกของเราไม่ใช่ของเราเป็นอนัตตาเราก็สบายส่วนการมาสุขก็เช่นเดียวกันอย่างหลวงปู่สวดชอบถามอยู่เสมอว่าสุขในรูปในเสียงในกลิ่นในรสที่เราได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนมันก็หายไปแล้วหรือแต่ความทรงจำซึ่งความทรงจำนั้นมันอาจจะถูกบ้างเผ็ดบ้างแล้วก็เลอะเลือนก็ได้เราจะเอาเรื่องอะไรกับสิ่งเหล่านี้จะเยอะได้ที่ไหนเพราะเยอะมันก็ไปเยอะน้ำเอามือลงไปในน้ำไปเยอะน้ำมันก็เยอะไม่ได้มันก็ไหลอยู่ในระหว่างนิ้วของเราเราจะกำไว้มันก็หยิบมาเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอนัตตาใจของเราไม่ต้องไปแตะต้องไม่ต้องเกี่ยวข้องไม่ต้องเอาเป็นเรื่องเป็นราวที่สำคัญในความสุขของเราแค่นี้ได้เราก็สบายสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติมันผ่านไปผ่านไปผ่านไปเราไม่โดนก็จะยึดเป็นอะไรเป็นเราเป็นของเราเอาเฉพาะข้อปฏิบัติของเราเรียกว่ารู้จักละวางปันเป็นกาลเทศะเรียกว่าละวางเหมือนนักปราชญ์ไม่ใช่ละวางเหมือนคนโง่ได้แล้วทิ้งได้แล้วทิ้งก็จะเอาอันไหนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตั้งแต่เริ่มแรกเลยการปฏิบัติก็ไม่ได้ไปไหนนี่ท่านเรียกว่าละอย่างคนอนาถาท่านสอนให้ละเหมันคนมั่งคนมีทรัพย์มีสมบัติกองไว้ในบ้านเดินออกไปจากบ้านก็เดินเปล่าตัวเปล่าเปล่าไม่ได้ยึดไว้แต่ถ้ามีความจำเป็นก็เอาทรัพย์ออกมาจากบ้านได้นี่จึงเรียกว่าละวางเหมือนนักปราชญ์เหมือนคนรวยวางแล้วไม่หิวแห้ง
Any questions มีคำถามไหมฮะมีค่ะว่าอ่ะครับก็ถามได้ครับค่ะกราบนมัสการค่ะท่านอาจารย์เอ่อเพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าท่านพิสูจน์ในเรื่องการเกิดใหม่ไม่ได้อะค่ะในเมื่อท่านก็ทราบว่ามันมีการเกิดใหม่ตอนที่ท่านตรัสรู้มันทราบแล้วของท่านเลยก็จะเอาความรู้ของท่านออกมาให้เราดูก็ไม่ได้คือหมายถึงว่าถ้าเผื่อท่านบอกว่ามีการเกิดใหม่ท่านก็ต้องเล่าว่าท่านเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยท่านเห็นอะไรบ้างแล้วก็จะบางคนก็จะเรียกว่าเพอร์เจอร์อ๋อค่ะ เราก็แต่ท่านต้องดูท่านรู้ของท่านนะรู้ของท่านแต่ท่านบอกว่าอืมมีคือถ้าเผื่อใครอยากจะทราบว่ามีหรือไม่มีก็มันมีข้อพิสูจน์อยู่ก็ต้องทำตามที่นั่นแล้วก็จะรู้เองใช่ไหมคะมันก็ไม่แน่บางคนก็พระอรหันต์บางองค์ก็ไม่มีการรู้รสชาตินะอืมแต่ท่านก็รู้ของท่านว่าชาติเส้นแล้วมันมีการเกิดใหม่อืมคือคนทุกคนที่รู้ว่ามีการเกิดก่อนแต่ว่าจะรู้รายละเอียดเป็นเฉพาะบางคนทีนี้ข้อสองคือถ้าอาจารย์บอกว่าให้เราหมายถึงว่าเอ่อการเสียการเสียทรัพย์ เสียญาติหรือเสียสุขภาพไม่สำคัญเท่ากับเราจะต้องรักษาศีลกับความเห็นที่ถูกต้องใช่ทีนี้ในกรณีที่แบบตอนเนี้ยค่ะที่สมมุติคนที่เป็นชาวพุทธผู้ชายพุทธที่รัสเซียเขาถูกเกณฑ์ทหารไปรบมาเออทีนี้เขาไม่ไปเขาก็ คงถ้าเขาไปรบมันเขาก็ต้องต่อสู้ใช่เขาต้องไปฆ่าป้องกันคนอื่นตัวเองป้องกันตัวเองอะฮะหมายถึงว่าเขาจะไปปล่อยให้คนมายิงเขาตายเพราะว่าจะรักษาศีลมันก็คงเป็นไม่ได้ก็กลายเป็นกรรมของเขาแต่อย่างนี้พระเจ้าบอกหมายถึงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ อ้าวเป็นหน้าที่เรารับหน้าที่แล้วก็เป็นกรรมของเราแล้ว เขาก็ถ้าเขาไม่ไปก็ต้องตายอยู่ดีอะเพราะว่าเขาถูกเกณฑ์นั้นพระเจ้าพวกตายดีกว่าเสียเสียโอ้โหแล้วคนที่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเขาก็ต้องคิดถึงครอบครัวเขาจะแบบอ้าวชีวิตฉันแบบครอบครัวนั่นเราก็ทำผิดศีลเพื่อครอบครัวมันก็อย่างพระสารีบุตรเคยเล่าให้ฟังสมมติว่าเราทำผิดศีลเพื่อครอบครัวพอถึงเวลาที่เขาจะในเรียบาลเขาก็จะโยนลงไปในคุมนรกเราจะบอกว่าอ้าวฉันทำผิดศีลเพราะครอบครัวเขาจะยกโทษไหมเปล่าแต่คือเนี่ยเขาไปเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคนแต่ว่าก็เขาก็ต้อง ท้าว่าอย่าไปฆ่าถ้าไม่ตั้งใจจะฆ่าอย่าไปฆ่าเขา อืมคือมันเอออืม ถือคงจะเป็นบาปแต่ว่าคงจะเป็นบาปน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปแต่ว่าแต่ถ้าหากว่าคนก็ไปอย่างคนนั้นก็ด้วยความตั้งใจก็เป็นผิดศีลอยู่ดี
แม้แล้วจะให้เขาไปแผ่ตาบอกเธออย่ายิงฉันนะเออ ก็แล้วแต่เขามีความถ้าหากว่าเขามีความเห็นถูกต้องเขาก็บอกว่าฉันไม่แคร์แล้วฉันไม่เอาไอ้ฆ่าคนไม่เอาฉันตายดีกว่าอืม นั่นเรียกว่ามีความเห็นถูกต้องอย่างมั่นคงของเรายังไม่มั่นคงของเรายังมีข้อแม้ ความถ้าเป็นกรรมของเขาอยากไปเกิดที่รัสเซีย ก็ไม่ใช่หมายเขาอยากเกิดที่นั่นนะที่ก็มันมีแค่ช่องเนี่ย เขาก็ต้องฝึกกรรมมาก็ถึงได้ไปเกิดที่นั่น เอาแล้วก็มีกรรมที่เกิดบนคนไทย แต่เราไม่ได้อยู่เมืองไทย เกิดอเมริกากับจีนเข้ารบกันคนไทยอยู่ในระหว่างกลางจะทำยังไงดีแต่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นเนี่ย ไม่แน่บางทีก็กลับไปเยี่ยมญาติ เราคงดวงดีพอ ขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์นี่มันห้ามีห้าตัวข้อแรกคือกรรมฉันทะและความพอใจนี้อยากจะเก็ตในเรื่องของกามในที่หมายก็มารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราชอบที่ในเราท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าเราติดในความเครียดนั้นมากกว่าที่เราติดในตัวความสุขก็ความเครียดมันเครียดได้เป็นชั่วโมงอันนั้นเราก็ติดอยู่นะจะเป็นอุปสรรคในการทำใจให้สงบข้อที่สองพยาบาทก็เห็นคนนั้นก็โมโหเขาอยากจะลงโทษเขาเดี๋ยวจะให้เขามีความทุกข์จะไรสะใจเนี่ยมันก็ทำลายสมาธิของเราข้อที่สามทีนมิตรความง่วงเหงาหาวนอน ก็ต้องรู้จักวิธีแก้เรียนเรียนอารมณ์บ้างเรียนอารมณ์สมาธิให้มีเรื่องที่จะเครียดได้ถ้ามันจะสงบท่าเดียวมันจะหลับมันก็ต้องหาอารมณ์อื่นที่จะกระตุ้นจิตใจของเราตื่นขึ้นมาครับบางครั้งถ้ามันจำเป็นจริงๆถ้าบอกให้นอนซะไม่ได้ห้ามแต่ว่าต้องทดสอบก่อนอย่างที่เล่าเมื่อวานบางทีนั่งภาวนาสงบอยู่นั่นแหละ เพราะไม่ไหวแล้วภาวนาอย่าภาวนาเดี๋ยวว่าเลิกก็คือไปดูโทรทัศน์ไปดูถึงเที่ยงคืนตีสองนะครับเพราะความพอใจเพราะฉะนั้นเรียกว่าง่วงหลอกมีครับต้องระวังข้อที่สี่อุตตจารกุกจารความฟุ้งซ่านรำคาญฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องสิ่งในอดีตที่เราทำไว้ที่ไม่ดีมันร้อนใจขึ้นมาก็เป็นห่วงเรื่องในอนาคตแล้วก็เราคิดว่าเรื่องอดีตก็ต้องผ่านไปแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ส่วนอนาคตนั้น เราไม่รู้เหตุการณ์จะเป็นยังไงแต่ต้องรู้ว่าถ้าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญาก็จะได้แก้เหตุการณ์ได้ทันก็ตั้งใจภาวนาเพื่อจะสร้างคุณธรรมเหล่านี้ข้อที่ห้าวิจิกิจฉาความสงสัยหลงลังเลสงสัยในคนพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และสงสัยในความสามารถของเราที่จะปฏิบัติได้ประทางที่จะแก้ก็พยายามสร้างกุศลขึ้นมาในจิตใจของเราละอกุศลแล้วดูที่ผลจะเป็นยังไงบ้างนั่นข้อที่ห้า ก็มาเรียนเหรออยู่ที่ไหนความสงสัยนั่นก็เป็นนิวรณ์เหมือนกันวิธีแก้ความสงสัยแล้วก็สร้างคุณธรรมที่ดีในจิตใจของเราละสิ่งที่เป็นอกุศลเราจะได้แน่ใจว่าผลของกุศลเป็นยังไงผลของอกุศลเป็นยังไงนั่นเรียกฟุ้งซ่าน
ได้ธรรมะไหมผมจะบอกแล้วก็เดินไปเดินถามว่าดูได้ธรรมะไหมจะเป็นคนตอบว่าได้แล้วฉันไปวัดทุกอาทิตย์แล้วก็ติดเพราะว่าธรรมะก็คือการทำจิตใจให้สงบให้มีความใช่ไหม ทำไมคือมันถ้าหากว่าได้คุณธรรมขึ้นมาบอกว่าท่านได้คุณธรรมที่เป็นได้จากการให้ทานรักษาศีลนั่นก็เป็นคุณธรรมเหมือนกัน นี่รู้ธรรมะอย่างบางคนก็คิดว่าถ้าฉันรู้ว่าฉันไปวัดอาทิตย์ไปแล้วก็ไปสร้างความดีแล้วก็ได้คุณธรรมในจิตใจของเราเพราะว่าได้ธรรมะที่เขาจะถามว่าได้ดวงตาเห็นธรรมบอกว่ายังแต่กำลังปฏิบัติแต่ว่ามันได้คุณธรรมอย่างอื่นไม่ใช่กลับมาเจ้าเรียกว่าไปวัดกลับมามือเปล่าก็มีคุณธรรมกลับบ้านใช่ไหม One question. Is the Passai the same meditation you do? Okay, this has a history. And the Buddha said basically you try to do concentration practice. And in doing concentration practice, you're going to develop two qualities of mind. One is samatha, which is tranquility, and there's vipassana, which is seeing things clearly. Now, over the centuries, the monks who came in later generations divided those actually into two types of meditation. If you do samatha, when you just try to get your mind still, vipassana, they will give you these different exercises in order to give rise to insight. But the Buddha himself never taught two separate exercises. He just taught do concentration practice, and it's going to develop your insight, and it's going to develop your tranquility. Yeah, they will teach a particular technique which they say will give rise to insight. But you look at the technique, and it's usually a kind of a tranquility practice. You just tell yourself to do one thing over and over and over and over again. And there's no guarantee because insight's not the kind of thing you can do. You're doing the concentration, and sometimes insights will come to you based on what you see as you're doing the concentration. It's like playing a musical instrument. You can play the notes, but sometimes you hear it differently, and you hear things that you didn't hear before. That's kind of like what insight is about. You understand your mind better. That's what we do. ที่วัดกันวัดกัน ถ้าอาจารย์คะความแตกต่างของคำสองคำคือ defilement and effluence ค่ะมันต่างกันยังไง ที่จริงมันก็ลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าถ้าจะใช้ affluent เวลาท่านพูดถึงเรื่องว่าพระอรหันต์หมดแล้วกิเลสทุกประเภทหมดแล้วส่วนกิเลสเพียงแต่ฝ่ามันก็ใช้ในที่ทั่วไปมีความโลภความโกรธความหลง effluence อาสวะนี่หมาย affluence ถึงว่า เป็นสิ่ง สำหรับ ที่ คนที่ที่บรรลุ affluence เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดใหม่ซึ่งบางครั้งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดใหม่เป็นกุศลก็มีนะเราได้พบที่ดียังพบเป็นพรหมนั่นก็เป็น affluent เหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นกิเลสไม่ได้เป็นกิเลสเขาก็ใช้คำนี้เหมือนกันใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบกิเลสที่สำหรับพวกที่บรรลุธรรมเขาเลยเรียก effluence เพราะ affluent เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดใหม่อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์โอเค